วัสดีค่ะวันนี้นะคะพิมจะมารีวิวตำหนิของสกูชี่นะคะพิมก็เลือกมา5อันนะคะโอเคเพื่อไม่เป็นการเสียเวลามาดูอันแรกกันเลยเอาจากชิ้นเล็กมาชิ้นใหญ่เนาะเอาจากน้อยไปมากดีกว่านะคะโอเคอันแรกของเรานะคะตำหนิก็จะอยู่แค่ตรงนี้นะนี่นะคะนี่นะจะเป็นอะไรมันลึกมากเพราะว่ามันหลุดนะคะก็เลยมีตำหนิเลยนะอันที่สองก็น่าจะอันนี้ค่ะก็จะเป็นตรงนี้เนี่ยนะคะไม่รู้ว่ามันเป็นมาตั้งแต่แรกหรือมั้งอันที่สามก็อันนี้เลยค่ะเป็นอย่างนี้นะเห็นไหมเนี่ยนะมันเลอะมากๆเลยแต่มันก็สโลว์นะคะมันสโลว์ทุกอันแหละมันก็นุ่มๆทุกอันไม่ได้สโลว์ทุกอันนะคะมันนุ่มๆนะต่อมาอันนี้แหละอันนี้นะคะมันจะเป็นแบบเนี้ยตามันจะหลุดแล้วอันสุดท้ายคืออันนี้นะคะอันนี้ก็จะมีตรงเนี้ยเละมากดูดิจะหลุดอยู่แล้วถ้าหัวขาดนี่คือพังเลยนะคือไม่อยากได้แล้ว แต่ขวดก็ยังน่ารักอยู่พิมชอบมากเลยตัวนี้แต่ว่าพิมก็ชอบอันนี้ไม่ใช่ของไอบลูมนะคะไอบลูมจะสโลว์แบบนี้จะใส่ไว้อย่างดีเก็บพิมจะไม่อยากเล่นแล้วเนี่ยแพ็กเกจนะคะกล่องก็จะพังแล้วเนี่ยสำหรับคลิปนี้นะคะใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่อง Sugar Squishy ด้วยนะคะบ๊ายบาย